ส่วนตัวมาร์ทรู้สึกว่าคอมเมนต์ที่ประทับใจคือมีเยอะมากๆเลยครับผมเพราะว่าหลายคอมเมนต์คือแบบคำชมแบบล้นหลามมากๆแล้วก็แบบว่ารู้สึกดีใจมากๆเพราะเราแบบเป็นคนทำงานแล้วก็ตั้งใจพยายามที่จะทำผลงานให้มันออกมาดีแล้วแบบพอมันออกมาแล้วเนี่ยแล้วมีคนชมเราเยอะแยะเลยก็รู้สึกว่ามันแบบเป็นความภาคภูมิใจของผมเลยครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับผมที่ชื่นชอบแล้วก็คอยติดตามผลงานของผมมาโดยตลอด ก็ยกขอยกตัวอย่างแล้วกันครับผมก็สำหรับเพลงแรกที่ปล่อยออกไปก็คือ Crispy เอ่อความประทับใจแรกเลยคือวันแรกที่ผมไม่ใช่สิความประทับใจแรกเลยคือการได้คุยกับทั้งทางค่ายแล้วก็ทางโพรดิวเซอร์ผมรู้สึกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยแบบให้สเปซกับผมมากๆแบบว่าแบบให้ให้ผมดึงแบบความเป็นตัวเองออกมาเยอะมากๆอยากทำอะไรก็ทำเลย ซึ่งตรงนี้เป็นความประทับใจแรกแล้วก็ประทับใจที่2คือการแบบเข้าห้องอัดกับพี่โพรดิวเซอร์พี่เนของผมนะครับก็รู้สึกว่าไม่อึดอัดเลยที่เขาบอกว่าเป็นตัวเองเต็มที่เลยเดี๋ยวจะให้แก้ไขอะไรตรงไหนเดี๋ยวพี่บอกพี่เนเขาพูดอย่างงี้กับผมซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบรู้สึกไม่อึดอัดทำงานด้วยแล้วสบายใจมากๆครับอืมแล้วก็ความประทับใจต่อมาคือหลังจากที่เพลงปล่อยออกมาแล้วเนี่ยก็คือแบบฟีดแบ็กดีมากๆแบบว่ามีคนคอยติดตามเยอะมากๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจครับผม ก็เป็นเป็นเป็นคำอวยพรแล้วกันแบบว่าก็ปรารถนาที่จะแบบว่าให้ทุกคนรอบตัวของมาร์ทมีความสุขเช่นแบบคนในครอบครัวคนในค่ายของมาร์ทแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยจะแบบอวยพรให้มาร์ทเยอะมากๆแล้วมาร์ทก็อยากจะบอกว่าขอให้ทุกๆคำอวยพรเนี่ยย้อนกลับไปหาทุกคนร้อยเท่าพันเท่าเลยครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้าครับ ก็มาคิดว่าเป็นการที่แบบได้กลับมาโฟกัสด้านศิลปินของตัวเองแบบเต็มตัวครับแบบว่าเป็นจริงเป็นจังเลยเพราะว่าแบบช่วงนี้ก็ทำอัลบัมของตัวเองอยู่ด้วยที่ออกมาก็จะมีแบบอัลบัมแรกของผมนะครับ First Mini อัลบัมฝากไว้ด้วยนะครับกับ Call Me CSNP ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ในด้านของการแสดงก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับก็พยายามหาโอกาสให้ตัวเองอยู่ครับถามว่าได้ประสบการณ์ไหมมันก็ได้ครับผมรู้สึกว่าเอ่อมันก็มีหลาย story ที่แบบว่าเป็นเรื่องมืดมนในชีวิตเนาะแต่ผมมองว่าแบบทุกๆ story อะมันคือความมันเป็นบทเรียนให้กับเราในการที่แบบว่าเอ่อถ้าเราพลาดตรงนี้ครั้งต่อไปถ้าเราพลาดอีกเนี่ยทางแก้ไขมันจะง่ายขึ้นแบบว่าเราจะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งมันก็เป็นบทเรียนในสถานการณ์นั้นๆครับ ก็รู้สึกถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ดีแต่ว่ามันดีตรงที่แบบว่ามันสามารถเป็นบทเรียนให้เราได้ครับอืมก็มีทั้งเรื่องดีและไม่ดีครับช่วงยอมรับว่าช่วงแรกๆก็คือแบบว่ามีเอฟเฟกต์กับตัวเราเหมือนกันแต่อ่าผมเห็นหลายคอมเมนต์ของคนที่แบบแฟนคลับที่แบบรักเราจริงๆก็แบบว่าอย่าไปโฟกัสเลยไม่สนใจไปเลยดีกว่า มาโฟกัสกับคนที่แบบว่ารักเราจริงๆอันนี้มันก็แบบทำให้ผมแบบคิดได้ผมก็เลยเลือกที่จะไม่สนใจคอมเมนต์ลบๆไปสนใจกับคอมเมนต์ที่มันแบบเป็นแบบผลบวกเป็นผลที่แบบว่าอทำให้เราแบบอยากพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆต่อๆไปดีกว่าครับความรักสำหรับผมมันคือความอ่า ความสบายใจครับผมเป็นความที่แบบถ้าเรามีแล้วก็จะเป็นตัวดึงให้แบบคน2คนแบบดียิ่งขึ้นไปอะครับแบบว่าแบบช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันทั้งแบบว่าไม่ใช่แค่เรื่องของอ่าเรื่องของเงินเรื่องของเม็ดเงินมันรวมไปถึงแบบความแบบความสบายใจเรื่องของจิตใจแบบว่าเป็นสเปซเป็นเซฟโซนให้กับเราอะครับสำหรับผมนะ ผมเลือกเป็นนกฟีนิกซ์ครับเพราะว่านกฟีนิกซ์ผมก็เลือกใช้ในโลโกของ CSNP เหมือนกันเพราะผมชอบความหมายตำนานเรื่องเล่าของนกตัวนี้เพราะว่าเวลาที่เขาตายไปเนี่ยเหมือนเขาแบบ
จะฟื้นกลับมาใหม่ได้โดยการที่แบบว่าฟื้นมาจากเท่าฐานตัวเองแล้วก็แบบมีชีวิตขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นสัตว์ที่มีอายุที่ยืนยาวซึ่งมันก็คล้ายๆกับผมตรงที่แบบถ้าผมล้มแล้วเนี่ยผมมีความที่จะพยายามลุกขึ้นมาใหม่ก็คือแบบว่าเป็นอย่างงี้ไปเรื่อยๆก็เลยแบบว่าความหมายมันก็คลับคล้ายคลับคลากันดีใช่ก็เลยเอามาใช้ครับ พยายามหาโอกาสให้ตัวเองเยอะๆพยายามหาโอกาสแล้วถ้าเราได้รับโอกาสแล้วเราแบบได้ไปทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงแล้วได้ไปสัมผัสแล้วก็อยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นน่ะเอาไว้ให้เยอะๆโฟกัสกับมันให้มากๆคอนเซนเทรตกับมันให้มากๆครับ รูปภาพครับ เพราะว่าผมมองว่าแบบเอ่อคือผมอะเป็นคนชอบแบบขี้ลืมแบบจะลืมง่าย แต่ถ้าแบบว่ากลับมาเห็นรูปสักรูปหนึ่งแบบสถานที่ที่เราเคยไปอย่างเงี้ยstory นั้นมันก็จะกลับมาว่าแบบเราไปที่นั้นเราไปทำอะไร ใช่สำหรับผมก็รูปภาพนี่แหละครับ ก็อาจจะมีแบบยึดติดบ้างครับผมเพราะว่ามันมีสกิลบางสกิลที่แบบผมชอบใช้แล้วมันแบบมันอาจจะติดเป็นนิสัยแล้วมันก็เลยแบบใช้มาเรื่อยๆใช่แต่ว่าแบบก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเพราะว่าผมก็ยังเปิดรับแบบเอ่อเทคนิคใหม่ๆสกิลใหม่ๆเข้ามาเพราะว่าผมคิดว่าแบบสกิลใหม่ๆที่มันเข้ามามันสามารถยกระดับสกิลที่เรามีอยู่แล้วอะขึ้นไปด้วยก็ได้ ผมก็เลยพยายามแบบเปิดรับสกิลใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเลยครับก็แตกต่างนะครับสำหรับผมพูดหน้ากล้องมันเหมือนแบบเราคุยอยู่คนเดียวแบบว่ามันไม่เห็นรีแอกชันแต่ถ้าพูดคุยกับผู้คนก็คือแบบเราได้เห็นหน้าตาเขาได้เห็นดวงตาของเขาได้เห็นรีแอกชันของเขาได้เห็นการแบบสนทนาโต้ตอบกันไปกันมาเนี่ยแหละผมว่ามันคือความต่าง หยุดยาวเหรอวีกแรกผมขออยู่ที่ห้องของตัวเองก่อนแล้วกันส่วนวีกต่อๆไปผมคิดว่าก็ไปที่ที่อยากไปครับผมเช่นตอนนี้ผมอยากไปทะเลแล้วก็อยากกลับบ้านเกิดตัวเองด้วยก็อาจจะกลับบ้านตัวเองครับผมไปหาครอบครัว ก็สำหรับผมถ้านึกถึงแฟนๆก็คือคำว่าขอบคุณเลยครับขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่แบบคอยสนับสนุนคอยติดตามแล้วก็คอยอวยพรให้ผมตลอดเอ่แล้วผมก็จะพูดเหมือนเดิมเลยก็คือแบบทุกคำอวยพรของทุกคนผมอยากจะให้มันย้อนคืนกลับไปหาทุกคนร้อยเท่าพันเท่าเลยครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตขอให้ความสุขวิ่งเข้าหาทุกคนแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ